ท่านเป็นใครข้าต่างหากที่ควรจะถามเจ้านี่คืออาณาเขตของข้าพวกเขาทั้งหมดเรียกข้าว่าท่านเจ้าเจดีย์ถ้าอย่างนั้นท่านก็คือเซียนใช่ไหมข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าหยินตู้หลังจากใช้ชีวิตธรรมดามานานกว่า20 ปีวันนี้จะได้พบกับเซียนจริงๆไอเด็กเหม็นเจ้ากำลังบ่นพึมพำอะไรอยู่ตรงนี้ท่านเป็นเซียนจริงๆหรือถ้าอย่างนั้นท่านช่วยให้ข้าถูกลอตเตอรี่ได้ไหมแบบที่มูลค่าเป็น100 ล้านหน้าไม่ข้าทำไม่ได้ถ้าอย่างนั้นท่านเซ็กซูเปอร์คาร์ให้ข้าได้ไหมข้าก็ทำแบบนั้นไม่ได้เช่นกันถ้าอย่างนั้นท่านทำให้ข้าหล่อขึ้นและทำให้เศรษฐีนีมาหลงรักข้าได้ไหมไม่ข้าทำไม่ได้ถ้าอย่างนั้นท่านเป็นเซียนประเภทไหนกันถ้าท่านเสกอะไรไม่ได้เลยเจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้วข้าสามารถทำให้การบ่มเพาะของเจ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นพันเท่าทำให้เจ้ากลายเป็นผู้ไร้เทียมทานใต้ฟ้าได้อย่างรวดเร็วจะบำเพ็ญเพียรไปทำไมข้าไม่อยากบำเพ็ญเพียรไอเด็กเหม็นลองคิดดูสิหากเจ้าเข้ารับการบ่มเพาะและประสบความสำเร็จในการบ่มเพาะเจ้าจะไร้เทียมทานใต้ฟ้าไร้เทียมทานใต้ฟ้าเจ้าจะสามารถครอบครองทุกสิ่งได้แต่ถ้าข้าบำเพ็ญเพียรไม่สำเร็จข้าก็ยังคงเป็นคนจนที่น่าสมเพชอยู่ดีไม่ใช่หรือเจ้าไม่พูดแค่สลัดไม่ได้เจ้าเป็นอะไรไปเจ้าดูย่ำแย่สิ้นหวังโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรข้าได้ระบบโกงที่ไร้ประโยชน์มาให้ข้าแนะนำตัวอีกครั้งข้าชื่อหยินตู้ชื่อในวงการเสี่ยวเฟยหลงข้าชื่อหลิวเซี่ยองค์หญิงเผ่าปีศาจเป็นเจ้าเองผู้หญิงที่ใช้ศาสตร์ปีศาจตอนกลางวันคนนั้นข้าชื่อรุ่ยจิงหงข้าเป็นนักบุญแห่งสำนักเซียนอย่าเข้ามาใกล้ข้านี่คือองค์หญิงเผ่าปีศาจนางกินคนชนิดที่ดุร้ายมากๆหลิวเซี่ยข้ารู้จักเจ้ามาหลายปีไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีนิสัยแบบนี้รู้จริงหงเจ้าตามติดข้ามาใกล้มากเลยนะเช่นนั้นพวกเจ้า2 คนก็รู้จักกันถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าคุยกันไปเถอะข้าจะไปนอนแล้วไม่ได้พวกเจ้า2 คนต้องการอะไรกันแน่ข้าต้องการเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเจ้าข้าต้องการให้เจ้าอย่ามอบเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ให้แก่นางเจ้าหลิวเซี่ยเจ้าต้องการเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวข้าเจ้ารู้จริงหงเจ้าต้องการไม่ให้ข้าให้เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์แก่หลิวเซี่ยถ้าอย่างนั้นพวกเจ้า2 คนก็สู้กันเลยสิข้าจะมอบมันให้แก่ผู้ชนะพี่ชายโปรดพูดจาให้เหมาะสมด้วยเจ้าห้ามเดินไปตามเส้นทางแห่งอาชญากรรมโดยเด็ดขาดเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใดเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เจ้าควรจะพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วเจ้าควรไปถาม2 คนข้างหลังเจ้าดูสิลูซี่องค์หญิงแห่งเผ่ามารรู้จริงของเทพธิดาแห่งสำนักเซียนไปตายซะขอบคุณพวกท่านทั้ง2ไม่อย่างนั้นเมื่อครู่ข้าคงเกือบจะตายไปแล้วหากหลิวเซี่ยเอาเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเจ้าไปนางก็จะกลายเป็นราชินีเผ่ามาระอย่างแท้จริงเมื่อถึงตอนนั้นโลกก็จะตกอยู่ในความโกลาหลครั้งใหญ่และผู้คนจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนั่นจะส่งผลกระทบต่อเงินเดือนรายเดือนของข้า 3,500 หรือไม่หากเจ้ายังเอาชีวิตไม่รอดในคืนนี้เจ้าจะยังสนใจเงินเดือน 3,500 ของเจ้าอีกหรือพอได้แล้วส่งมอบเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์มาท่านเจ้าหอท่านก็เห็นแล้วสตรี2 คนนี้แข็งแกร่งอย่างแท้จริงข้าไม่สามารถปกป้องเจ้าได้อีกต่อไปข้าทำได้เพียงส่งตัวเจ้าให้พวกเขาไม่ต้องกังวลข้าจะคิดถึงเจ้าข้าไม่สามารถอยู่ร่วมโลกกับเผ่าปีศาจได้ส่งมอบเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์มาเจ้าปีศาจหญิงผู้โอหังระวังตัวไว้ให้ดีไม่อย่างนั้นข้าจะไม่เกรงใจเจ้ากล้าพูดกับข้าเช่นนี้ได้อย่างไรข้ามีนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียนอยู่ข้าจะกลัวใครได้
ข้าเห็นว่าเจ้าไม่สามารถส่งมอบใจดีจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ใช่หรือไม่ I know ข้าจะสอนเจ้าเดี๋ยวนี้แหละคัมภีร์มหาสกินยังเจ้าพร้อมแล้วหรือยัง เข้ามาเลย ท่านเจ้าหอ ยินถึงที่สุดยังกำเนิดยังถึงที่สุดยินกำเนิดสวรรค์และโลกพันเกี่ยวกันวันข้าสูงสุดย่อมบังเกิดเองสวรรค์และโลกต่อสู้กันวันข้าสูงสุดย่อมบังเกิดเองหลิวเซี่ยไปไหน นางน่าจะอยู่ในห้องของนาง เป็นอย่างไรท่าพวกเราสองคนกินข้าวก่อน เจ้าใช้เวลานานขนาดนี้แค่เพื่อซื้ออาหารเช้า เจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้เลือกมนุษย์ธรรมดาเป็นนายครับเช่นนั้นขอนำตัวคุณนั้นกลับมาทั้งหมดครับ พี่เฉิน พี่เจีย พวกท่านพอใจแล้วหรือยัง พอใจแล้วหรือ พอใจอย่างยิ่ง ถ้าอย่างนั้นครั้งหน้าก็อย่าลืมมาหาข้าอีกนะ เอาล่ะ ลาก่อน ลาก่อน ดูแลตัวเองด้วย ครั้งหน้าต้องมาหาข้าให้ได้นะ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ การหาเงิน ไม่อย่างนั้นข้าจะเลี้ยงดูพวกเจ้าสองคนได้อย่างไร เจ้าขาดเงินจริง ๆ หรือ ในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ ใครบ้างที่ไม่ขาดแคลนเงินทอง เจ้าควรจะพูดเร็วกว่านี้สิ เงินของโลกมนุษย์นี้ ข้ามีมันมากมาย องค์หญิงผู้สูงศักดิ์อัศวินของท่าน รายงานต่อท่าน นี่แหละคือชีวิต นี่คือชีวิต The film was translated and narrated by M Media. ผู้คนในโลกทั้งโลกนี้ ช่างรู้จักวิธีสนุกสนานจริง ชีวิตทั้งหมดของพวกเขา เป็นเพียง100 ปีที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาแค่ดื่มด่ำกับความสุขในขณะที่ทำได้ นายท่านเป้าหมายอยู่ที่แลนชิงเฟิร์มมีคนสร้างคนอยู่ในลานนอกเหนือจากเป้าหมายอินทูซึ่งมีระดับเพียงแค่ขั้นพันพรานองค์หญิงลูเซียและเทที่ดารุจิงโฮมทั้งสองมีระดับการบ่มเพาะขั้นมหายานดังนั้นเราจำเป็นต้องแยกพวกเขาออกจากกันเรื่องปฏิบัติการรับทราบครับ เดี๋ยวแล้ว หลิวเซี่ยและรู่จิงหง เจ้าจะต้องส่งคนไปล่อพวกเขาออกไปแน่ ไอ้หนูที่อยู่แค่ขั้นพันพรานหากไม่มีลูเซียและรู้จริงของคุ้มครองเจ้าควรยอมรับความตายอย่างว่าง่าย ๆ ข้าอยากรู้เป็นพิเศษว่า ใครส่งเจ้ามาที่นี่ พวกเจ้ามากันเป็นระลอกน่ารำคาญจริง ไอ้หนูเมื่อเจ้าไปถึงยมโลก็ไปทำพยายมดูเถอะพลังชีวิตและพลังโลหิตที่ลึกล้ำอะไรเช่นนี้เจ้าอยู่ที่การสร้างหลักฐานจริงๆด้วยเป็นไปได้อย่างไร ๆ มันจะเป็นไปไม่ได้อย่างไร ความแตกต่างระหว่างผู้คน บางครั้งก็ยิ่งใหญ่กว่าความแตกต่างระหว่างคนกับผีเสียอีก ไอ้หนูเจ้าบังคับให้ข้าต้องลงมือ
ชุบโลหิต พวกเจ้าสองคนไปทำอะไรมา ดูการแสดง เดิมทีพวกเราวางแผนที่จะเข้าแทรกแซงใครจะรู้ว่าเจ้าแท้จริงแล้วแอบก้าวหน้าสู่ขั้นสร้างรากฐาน เจ้าก้าวหน้าเมื่อไหร่ แค่คืนเดียว เจ้าก็ก้าวหน้าแล้วหรือ น่าถึงขนาดนั้นเลยหรือ เจ้ารู้หรือไม่ คนธรรมดาบำเพ็ญเพียรนานกว่า10 ปี กว่าจะสามารถก้าวหน้าสู่ขั้นสร้างรากฐานได้ ก็อย่างไร เจ้าอิจฉาหรือ องค์หญิงของข้าทำไมท่านไม่บอกข้าล่ะ ท่านใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะก้าวหน้า The film was translated and Khi narrated nhiều. by M Media. มันคงใช้เวลานานมากแน่ๆ ท่านถึงได้อายที่จะพูด เจ้าอยากรู้จริง ๆ หรือ ว่าพวกเราใช้เวลานานแค่ไหนในการก้าวจากขั้นรวบรวมปราณไปสู่ขั้นสร้างหลักฐาน ไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่หัวเราะเยาะท่าน ภายในวันเดียวทะลวงผ่าน3 ขั้นติดต่อกัน เป็นมนุษย์ธรรมดาในตอนเช้า เป็นผู้บำเพ็ญแก่นทองคำในตอนเย็น นั่นหมายความว่าอย่างไร ในวันเกิดปีที่ 5 ของข้าก็เริ่มบำเพ็ญเพียร ในตอนเช้าข้ายังคงเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ภายในวันเดียวทะลวงผ่าน3 ขั้นติดต่อกัน รวบรวมปราณ สร้างหลักฐาน แก่นทองคำพอถึงตอนเย็นข้าก็เป็นผู้บำเพ็ญเพียรขั้นแก่นทองคำที่ยิ่งใหญ่แล้ว กลับไปทำอาหารซะ การโจมตีเขาลงไปแบบนี้ เจ้าไม่กลัวว่าเขาจะเกิดจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันหรือ ไม่ มันจะยิ่งทำให้เขามีกำลังวังชามากขึ้นเท่านั้น เจ้าเข้าใจเขาดีขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ความรู้สึกหนึ่ง ป้าหวาท่านรู้หรือไม่ ว่าองค์กรใดใช้หน้ากากแบบนี้ สิ่งนี้ ดูคุ้นตา ดูเหมือนว่า จะมาจากฝั่งเผ่ามารองค์กรส่วนตัว ว่ากันว่าองค์กรนี้เป็นของผู้อาวุโสสูงสุดแห่งเผ่ามารตีเทียนหรือ เป็นเช่นนั้นหรือ โปรดลองชิมดู ช่างเป็นเด็กดีเสียจริง ใช่ ท่านไม่ได้ให้ข้ามากเกินไปหรือ เมื่อสักครู่ ข้าไม่มีทางตอบแทนท่านได้ เป็นอย่างไรท่า ข้ารำให้ท่านดูสักท่อน เจ้าก็ทำแบบนั้นได้ด้วยหรือ พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีแต่ความเจ็บปวดใจ ตอนที่ข้าทำงาน ที่ร้านนวดแห่งนั้น นอกจากการนวดเท้าให้ลูกค้าแล้ว บางครั้งเมื่อพวกเขาพอใจกับการนวด พวกเขาก็จะขอให้ข้ารำเล็กน้อยเพื่อสร้างความคลึกครื้นด้วยซ้ำ เอาล่ะ เช่นนั้นก็เต้นรำให้ข้าดูสักท่อน หากเจ้าเต้นได้ดี เจ้าจะได้รับรางวัลอย่างงาม กำหนดเวลาที่ไหนท่านให้ไวเหลืออีกเพียง5 วันเท่านั้น ครั้งที่แล้วข้าประมาทไปหน่อย ข้าไม่คิดเลยว่าไอ้หนูคนนั้นได้ก้าวหน้าไปถึงขั้นสร้างหลักฐานแล้วจริงๆ ครั้งนี้พวกเขา2 คนต่างก็เป็นผู้บ่มเพาะขั้นแก่นทองคำที่ยิ่งใหญ่ การจับไอ้หนูคนนั้นเป็นไม่น่าจะเกินความสามารถของเราใช่ไหม ไอ้หนูคนนั้นจะออกมาทุกเที่ยงวัน เพื่อซื้อของชำนั่นคือเวลาที่เราจะลงมือ ตื่นแต่เช้าตรู่ รับแสงตะวัน เต็มเปลี่ยนไปด้วยพลังบวก เป็นการกระโดดที่ดี ข้าจะไปซื้อของชำ
ข้ารู้สึกว่าไอ้หนูคนนั้นจงใจพาเรามาที่นี่มีแผนการอะไรหรือไม่เช่นนั้นเราควรเข้าไปหรือไม่ไทยและการที่ว่าห้ามเข้าป่าที่พบเจอเจ้าไม่รู้หรือไง คุณภาพของพวกเบี้ยล่างในสมัยนี้ สูงขนาดนี้เลยหรือ พวกเขาไม่ได้ศึกษาว่าจะหาเรื่องตายได้อย่างไร แต่กลับมาศึกษากลยุทธ์ทางทหารแทนหรือ เราสามารถยืนยันตัวตนของพวกเขาได้หรือไม่ ผู้อาวุโสตี้เทียนมีผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร และไม่มีใครรู้ชื่อของเขา สรุปว่าเจ้าไม่แน่ใจใช่หรือไม่ เลิกทำเป็นเรื่องใหญ่ได้แล้ว เราจำเป็นต้องจับคนหนึ่งคนเป็นตอเพื่อยืนยันเรื่องนี้ หากพวกเขาเป็นขององค์กรส่วนตัวของตี้เทียนอย่างแท้จริง ตำแหน่งของเจ้าจะตกอยู่ในอันตราย ตี้เทียนจะไม่มีทางยอมให้องค์หญิงเผ่ามารมาแย่งชิงตำแหน่งราชาปีศาจกับเขา ตำแหน่งนี้ไม่สามารถรักษาไว้ได้ โปรดรับความเสียใจจากข้าด้วย หลู่จิงหงและข้าได้ตัดสินใจร่วมกันแล้ว ที่จะส่งเจ้าไปเป็นเหยื่อล่อ เพื่อล่อสมาชิกขององค์กรออกมา พวกเราสองคนจะซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ทันทีที่พวกเขาปรากฏตัว เราจะจับกุมพวกเขาทั้งหมดในคราวเดียว ข้าขอคัดค้าน เจ้าพูดมาได้เลย ข้าขอคัดค้าน ถ้าข้าเสียตายไปล่ะ ข้าควรทำอย่างไร การคัดค้านถูกปัดตก ข้าปฏิเสธที่จะยอมรับสิ่งนี้ ปฏิเสธที่จะยอมรับงั้นหรือ เช่นนั้นก็ดี หลิวเซี่ยกับข้า คนหนึ่งจะกลับไปยังสำนักเซียน และอีกคนจะกลับไปยังเผ่ามาร เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะไม่เพียงแค่เสียตายของเจ้าไปเท่านั้น เจ้าจะเสียชีวิตของเจ้าไปด้วย The film was ตายของเจ้าหรือชีวิตของเจ้าสิ่งใด translated สำคัญกว่ากัน and narrated by M Media. เช่นนั้นท่านก็ต้องจ่ายเพิ่ม ชายสวมหน้ากาก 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 เจ้าคนโง่นี่ ชายสวมหน้ากาก เหยื่อล่อที่ชัดเจนเช่นนี้ ใครก็ตามที่มีสติปัญญาอยู่บ้าง ก็สามารถมองทะลุได้ นั่นไม่จำเป็นต้องเป็นความจริงเสมอไป ชายสวมหน้ากาก ไอ้หนูคนนั้นกำลังมาว่าพวกเรา เป็นคนโม้ใช่หรือไม่ อีกเดียวเราจะให้ไอ้หนูคนนี้ รู้ความสามารถของข้า ชายสวมหน้ากาก พวกเราควรช่วยเขาหรือไม่ เงินของข้าไม่ได้หามางายอยอเช่นนั้น ยินดีต้อนรับท่านทั้งสอง พี่น้องชุดด เขาหมายความว่าอย่างไร เขายังคงคิดว่าลูเซียและรูจิงหงจะมาช่วยเขา ำสุภาพบุรุษ ข้าให้โอกาสพวกท่าน ตราบใดที่พวกท่านยอมจำนนโดยดี และอธิบายทุกสิ่งให้ชัดเจน ข้ารับประกันในนามของเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง พวกท่านจะสามารถออกจากที่นี่ไปได้ทั้งเป็น เจ้าหนูใครให้ความกล้าหาญแก่เจ้า ถึงได้พูดเช่นนี้ลูเซียเจ้าหญิงเผ่าปีศาจรูจิงหงนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียน ท่านรู้ได้อย่างไร เจ้าหนูอย่าได้กล้าฝันถึงคนทั้งสองนั้นเลย ข้าสามารถช่วยเจ้าได้เดียวนี้ มีคนไปหยุดคนทั้งสองนั้นไว้แล้ว The film was translated and narrated by M Media. เจ้าหนูเตรียมตัวตายได้เลยมัดแย่นับรอยเป็นไปไม่ได้มัดแยกนับรอยของข้าไม่ใช่อะไรที่ คนที่อยู่ในขั้นสร้างหลักฐานอย่างเจ้า จะต้านทานได้ ขั้นสร้างหลักฐานหรือ ข้าไม่ได้อยู่ในขั้นนั้นมานานแล้ว มันเพิ่งจะผ่านไปแค่2 วันเท่านั้น เป็นไปได้อย่างไร กบในกะลา พี่ชายท่านกำลังจะทำอะไร ข้าจะเข้าพลันตัวเอง
พื่อให้บรรลุระดับการบ่มเพาะขั้นถึงวิญญาณแรกเริ่มแต่แทนจะต้องตายเป็นเวลาหลายปีท่านได้รับความรุ่งโรจน์ทั้งหมดไปครั้งนี้ให้ข้าทำมันเถอะ ให้ข้าได้เห็นช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดของเจ้า ว่ามันยิ่งใหญ่เพียงใด พี่ชายมาเตรียมผู้พายเพียงความคิดเดียวเกิดขึ้นสวรรค์และโลกก็เปลี่ยนไป เจ้าอยู่ในขอบเขตเซียนปฐพี ยังไม่ถึง นี่เป็นเรื่องยุ่งยาก ตราบใดที่พวกเจ้าทั้งสองไม่ลงมือข้าก็จะไม่ลงมือเช่นกันแค่ปล่อยทุกอย่างให้เป็นหน้าที่ของทางนั้น จะเป็นอย่างไรหากเรายืนกรานที่จะลงมือ ไอ้หนูปล่อยให้เขาโจมตีเจ้าข้าอยากจะดูว่าเขาจะโจมตีได้เร็วกว่าหรือข้าผู้เป็นเจ้าสำนักเจดีย์จะซ่อมแซมได้เร็วกว่าท่าน เป็นไปได้อย่างไรหลังจากที่ได้รับบาดแผลสาหัสจากข้าเจ้ายังสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ข้าคือแมลงสาบที่ไม่มีวันตาย ตายซะมักแยกนับร้อยทำไมเจ้าถึงยังไม่ตาย ปรมาเจดีย์ท่านนั้นสามารถช่วยข้าได้ ฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บ ข้าจำเป็นต้องบอกเจ้าด้วยหรือ การมีตัวช่วยมันรู้สึกดีเยี่ยมจริง The film was translated and ถ้าเจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ก็ตายไปซะ หยินตู้ เขาหมดแรงไปนานแล้ว เขาถูกประคองไว้ด้วยความเชื่อมั่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เช่นนั้นก็รีบช่วยเขากลับไป หยินตู้ ๆ ปรมาเจดีย์เหตุใดท่านถึงไม่ยอมให้ข้าตื่น เจ้าหนูอย่ามองข้ามความตั้งใจที่ดีข้ากำลังช่วยเจ้าอยู่นะ ปรมาเจดีย์ตัวช่วยของท่าน ข้าให้5 ดาวเลย อ่าวกลัว ท่านยังจำได้หรือไม่ว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเซียนปฐพีรุ่นเก้า ข้ารู้สึกว่ากลิ่นอายคุ้นเคยมาก แต่ข้าไม่แน่ใจ และความรู้สึกนั้นก็แปลกประหลาดมาก มันมีอะไรแปลกหรือ ข้ารู้สึกว่าคนผู้นั้นไม่น่าจะเป็นคนของเผ่ามาร แต่กลับเหมือนกับ คนจากสำนักเซียน ท่าน Maple Leaf ล้มเหลว Maple Leaf ไม่ได้ลงมือเกรงว่ามันจะดึงดูดผู้เฝ้าขอบเขตเช่นนั้นฝ่ายเงาก็ล้มเหลวเจ้าเด็กนั้นให้ลงเข้าสู่ขั้นแก่นทองคำให้หัวหน้าองค์กรเงาลงมือนำแจ้งความลับสวรรค์มาเพื่อปกปิดความลับสวรรค์อย่าไปยุผู้บักข้างผู้เฝ้าขอบเขตเหล่านั้นใช่ อาการของยินตู้คงที่แล้ว เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในครั้งนี้ ข้าคาดว่าเขาได้ก้าวหน้าไปถึงขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่มแล้วใช่หรือไม่ ขอบเขตจิตวิญญาณแรกเริ่มโดยเนื้อแท้แล้วคือ กระบวนการของการกลับคืนสู่ต้นกำเนิดตราบใดที่คนผู้หนึ่งค้นพบจิตใจที่แท้จริงของตน การต้องการก้าวข้ามอุปสรรคนี้ไป ก็ไม่ใช่เรื่องยาก พรสวรรค์ของยินตู้ไม่ได้โดดเด่น เขาจะสามารถภายในช่วงเวลาอันสั้นเช่นนี้ก้าวหน้าจากมนุษย์ธรรมดาไปสู่ ผู้บำเพ็ญเพียรผู้ยิ่งใหญ่แห่งขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่มได้อย่างไร พรสวรรค์ของหยินตู้ อาจจะไม่น่าทึ่ง แต่บุคลิกที่แน่วแน่และไม่ย่อท้อของเขา คือทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา บางที ปรมาเจดีย์ร่างกายของข้าฟื้นตัวเต็มที่แล้ว เจ้าหนูเจ้าต้องการก้าวหน้าหรือไม่ ท่านหมายความว่าอย่างไร สภาวะจิตใจปัจจุบันของเจ้านั้นเพียงพอแล้วอย่างสมบูรณ์
เพียงแต่การสะสมพลังงานของเจ้ายังไม่เพียงพอเท่านั้นข้ามียาเมตาวันอยู่ที่นี่หากเจ้ากินมันเข้าไปเจ้าจะสามารถก้าวหน้าไปสู่ขอบเขตวิญญาณแรกเกิดได้ มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การก้าวหน้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณแรกเริ่ม แม้แต่ในหมู่เผ่าปีศาจผู้บำเพ็ญเพียรผู้ยิ่งใหญ่แห่งขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่ม ก็ถือเป็นเสาหลักแห่งความแข็งแกร่งแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคนเหล่านั้น ต้องใช้เวลาหลาย10 ปี กว่าจะสามารถบรรลุถึงขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่มได้ เมื่อพูดถึงการบ่มเพาะพรสวรรค์ย่อมสำคัญที่สุด การบรรลุถึงขั้นวิญญาณแรกกำเนิดช่างแตกต่างอย่างแท้จริงข้ารู้สึกราวกับว่าโลกทั้งใบช่างชัดเจนเป็นพิเศษ ภาพลวงตา เจ้าอยากรู้หรือไม่ พวกเราใช้เวลานานแค่ไหนในการทะลวงสู่ขอบเขตจิตวิญญาณแรกเริ่ม ไม่จำเป็นข้าไม่ต้องการที่จะได้รับความเสียหายเช่นนั้นอย่างแน่นอน เป็นเรื่องดีที่เจ้ารู้ขีดจำกัดของตนเอง อย่างไรก็ตาม แท้จริงแล้วพวกท่านทั้งสองอยู่ในขั้นใดกันแน่ เจ้าอยากรู้จริง ๆ หรือไม่ ขั้นมหายาน เกี่ยวกับขอบเขตการบำเพ็ญเพียรเหล่านี้ จากต่ำสุดไปสูงสุด กลั่นกรานสร้างหลักฐาน แกนทองคำวิญญาณแรกกำเนิดแปลวิญญาณ กลั่นสุญญากาศรวมร่าง ขั้นมหายาน ขอบเขตเซียนปฐพี และสุดท้าย ขอบเขตเซียนแท้จริง The film was translated ดูเหมือนเจ้าจะมีความเข้าใจอย่างครอบคลุม and narrated by M ปรมาเจ Media. ดีบอกข้าว่า ปรมาเจดียังบอกข้าอีกว่า เมื่อเจ้าบรรลุถึงขั้นแก่นทองคำแล้ว การพึ่งพาการบำเพ็ญเพียรอย่างเดียวก็ไร้ประโยชน์ เจ้าต้องพึ่งพาการรัดสู้แห่งจิตใจของตนเอง หากผู้ใดสามารถบรรลุการรัดสู้ได้ในเช้าวันเดียว ก็เป็นไปได้ที่จะก้าวผ่านหลายขอบเขตติดต่อกัน ตำนานเล่าว่า เมื่อเผาปีศาจถึงจุดสูงสุด และสำนักเซียนกำลังจะถูกทำลาย ผู้อาวุโสสำนักเซียน ที่เฝ้าหอคัมภีร์ซึ่งเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาบรรลุธรรมในเช้าวันเดียวก้าวไป3 ก้าวและเข้าสู่ขอบเขตเซียนแท้โดยตรง เมื่อเห็นดังนั้นเผ่าปีศาจก็รู้สึกเห็นใจ และกล่าวโดยตรงว่าสำนักเซียนยังไม่ถึงคราวล้มสลาย จากนั้นเขาก็ถอนกำลังทหาร เจ้าบอกว่าการก้าว3 ขั้นนี้ และเข้าสู่ขอบเขตเซียนแท้จริงโดยตรง มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกลวง ช่างเหลือเชื่อเกินไปแล้ว นี่คือผู้นำพันธมิตรของสำนักเซียนของเราในรุ่นที่ 14 เต๋าซานเฟิง เช่นนั้นเจ้ากำลังบอกว่าเต๋าซานเฟิงผู้นี้แข็งแกร่งเกินไปขนาดนั้นเลยหรือ เหตุใดถึงยังไม่สามารถเอาชนะบรรพบุรุษสปีดได้ ใช่ เช่นนั้นบรรพบุรุษสปีดผู้นี้ช่างเหี้ยมโหดจริงๆ พวกเขาล้วนเป็นผู้คนในขอบเขตเซียนแท้จริง เหตุใดช่องว่างถึงได้ใหญ่หลวงนัก บรรพบุรุษปีศาจอาจจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตเซียนแท้ เช่นนั้นบรรพบุรุษสปีดอยู่ในขอบเขตใดกันแน่ เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวเจ้า ไม่ได้บอกเจ้าหรือ ปรมาเจดีไม่ได้บอกข้า ทันทีที่ปรมาเจดีปรากฏตัว บรรพบุรุษสปีดก็ดับสิ้น ปรมาเจดีมีเพียงมรดกของเขาเท่านั้น ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษปีศาจไม่เคยมี ช่วงเวลาที่อ่อนแอเลย ทันทีที่เขาถือกำเนิด เขาก็มาพร้อมกับพลังปีศาจที่ไร้ขีดจำกัด เขาเกือบจะทำลายสำนักเซียนทั้งหมด ดูเหมือนว่าแม้แต่องค์กรผู้พิทักษ์ขอบเขตในเวลานั้น ก็ไม่กล้าปรากฏตัวเพื่อหยุดยั้งเขา บรรพบุรุษมารเรียกผู้พิทักษ์ขอบเขตว่า สุนัขเฝ้าบ้าน เช่นนั้นข้ารู้สึกว่า บรรพบุรุษสปีดผู้นี้ ไม่ใช่บุคคลในขอบเขตเซียนแท้จริง ใช่ ทุกคนในโลกบ่มเพาะทั้งหมดเชื่อว่า ขอบเขตเซียนแท้ไม่ใช่ขอบเขตสูงสุด ยังมีขอบเขตที่สูงกว่านั้นอีก นั่นคือ ขอบเขตของบรรพบุรุษมาร ด้วยเหตุนี้ เราจึงเรียกขอบเขตที่ไม่รู้จักนี้ว่า ขอบเขตบรรพบุรุษปีศาจ การใช้ตัวตนของตนเอง เพื่อตั้งชื่อขอบเขต เขากำลังกำหนดกฎเกณฑ์อย่างชัดเจน บรรพบุรุษมารย่อมมีพลังในการกำหนดกฎเกณฑ์ หยินตู้ เมื่อเจ้าได้รับเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เจ้าก็มีศักยภาพที่จะเติบโตเป็น บุคคลเช่นบรรพบุรุษปีศาจแล้ว เช่นนั้นพวกท่านทั้งสองต้องปกป้องข้าให้ดี มิฉะนั้นความกดดันที่ข้าแบกรับมันหนักหนาเกินไป การปกป้องเจ้าไม่ใช่ปัญหา แต่เจ้าก็ต้องให้อะไรเป็นการตอบแทนใช่ไหม ให้อะไร ข้าขายฝีมือไม่ได้ขายร่างกาย ใครต้องการร่างกายของเจ้ากัน ข้าต้องการเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หยุดเล่นตลกได้แล้ว ถึงข้าจะให้เจ้าไปเจ้าก็ไม่สามารถทำให้มันยอมรับเจ้าเป็นนายได้ เจ้า หยินตู้ ในขณะที่เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยอมรับ เจ้าเป็นนายของมัน เจ้าก็ได้ดึงดูด ความสนใจของทุกคนแล้ว เป็นเช่นนี้นี่เอง ข้ามันสุดยอดขนาดนั้นเลย เลิกทำตัวจงได้แล้ว รีบไปทำอาหารได้แล้ว กิน เจ้าเอาแต่กิน ข้ากำลังจะกลายเป็น บุคคลเช่นบรรพบุรุษสปีด เจ้าเคยเห็นบรรพบุรุษสปีดทำอาหารหรือเปล่า เจ้าทำอาหารเป็นหรือ ให้ข้าบอกเจ้า ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เงินไม่สามารถทำให้ข้าเสื่อมเสียได้อีกต่อไป
เจ้าจะทำอาหารหรือไม่ มาคุยกันดีๆ ข้าจะทำอาหารเอง ข้าจะไปทำอาหาร ความคิดเดียวเกิดขึ้นสวรรค์และโลกก็เปลี่ยนแปลง เจ้าได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตเซียนปฐพีแล้ว ความสามารถในการก้าวหน้าของข้าเป็นพระเจ้า ขอบคุณข้าเรื่องอะไร เจ้าตีความปรารถนาของข้าและคลี่คลายความสับสนของข้า เจ้าปรารถนาการเติบโตของเขา เจ้าปรารถนา ให้เขาสามารถเติบโตไปถึงขอบเขตบรรพบุรุษปีศาจซึ่งอยู่เหนือขอบเขตเซียนแท้ ใช่ ข้าต้องการเห็นทิวทัศน์ที่สูงกว่า ท่านลอจาโดมีคนถล่มแคนที่แลนชิงเฟิร์มขอบเขตเซียนปฐพีข้ารับรู้ถึงกลิ่นอายสงสัยว่าจะเป็นรู้จริงของนักบุญยิงแห่งสำนักเซียนเขาใจแล้วข้าจะส่งคนไปนำทางพวกเขาออกไป ปฏิบัติภารกิจของเจ้าโดยไม่ต้องกังวลมีแค่นั้นครับ หลิวเซี่ยอยู่ที่ไหน นางอาจกำลังบ่มเพาะอยู่ในห้อง ทำไมปกติข้าถึงไม่เห็นนางทุ่มเทขนาดนี้ ทำไมจู่ๆนางถึงขยันขนาดนี้ บางทีนางอาจถูกยั่วยุ ท่าน ไปยั่วโมโหของนางอีกแล้ว ข้าก้าวหน้าสู่ขอบเขตเซียนปฐพี ไม่น่าแปลกใจเลย ด้วยความหยิ่งทะนงของหลิวเซี่ย หากนางไม่สามารถทะลวงไปถึงขอบเขตเซียนปฐพีได้ นางจะไม่ยอมออกมาอย่างแน่นอน การก้าวหน้าของขอบเขต ไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยการบ่มเพาะอย่างสันโดษเพียงอย่างเดียว มันสามารถพัฒนาได้ มันยังต้องการการต่อสู้ฉับพลันด้วย มิฉะนั้น แม้ว่าเจ้าจะบ่มเพาะอย่างสันโดษเป็นเวลา300 ปี ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทะลวงผ่าน เป็นอย่างไรบ้าง พวกท่านสองคนสู้กันให้รู้เรื่องไปเลย กลัว อาหัว อาหัว ท่านฝึกฝนเสร็จเร็วเช่นนี้เชียวหรือ หัวหน้าองค์คักชุดดำส่งข้อความมาหาข้าบอกว่าพวกเขาพบผู้นำขององค์กรเราแล้ว และขอให้ข้าไปพบเขา เช่นนั้นท่านก็ยังไม่ได้ทะลวงขอบเขต รอสักครู่ ข้ามีคำขอหนึ่งข้อ พวกเราไม่สู้กันที่นี่ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ข้าค่อนข้างชอบสถานที่แห่งนี้ เอาล่ะ เช่นนั้นเจ้าก็ควรตามให้ทัน ข้าได้ยินมาว่าท่านพบเงาคนนั้นที่อยู่ข้างตี้เทียน ครับ เขาเป็นใครกัน ผม ผู้บัญชาการเงาพิฆาตเป็นท่านเองหรือทำไมกัน เป็นเจ้าเอง เราได้พบกันอีกครั้ง ความคิดเดียวเกิดขึ้นสวรรค์และโลกก็เปลี่ยนไปขอบเขตเซียนปฐพีขอบเขตที่ข้าแสวงหายังคงคืนมานานหลายทศวรรษแต่ก็ไม่สามารถเข้าถึงได้สภาพแวดล้อมที่นี่ดีในฐานะสุสานของเจ้ามันเหมาะสมมาก เจ้ามั่นใจถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ผู้คนที่เคยคิดจะฆ่าข้าก่อนหน้านี้ ตอนนี้หญ้าบนหลุมศพของพวกเขา ก็เริ่มงอกงามแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าเข้าสู่ขั้นวิญญาณแรกเริ่มแล้ว แต่ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า3 ขอบเขต ใช่3 ขอบเขต นั่นช่างน่าสิ้นหวังยิ่งนัก อย่างไรก็ตาม ที่นี่คือโลกมนุษย์ หากพวกท่านเริ่มต่อสู้กันที่นี่ องค์กรผู้พิทักษ์ขอบเขตจะไม่ปล่อยพวกท่านไป นี่คือฐานความลับสวรรค์มันสามารถปกป้องความลับสวรรค์ได้ภายในรัศมี250 กิโลเมตรแม้ว่าเราจะต่อสู้กันจนฟ้าถล่มดินทลายก็จะไม่มีใครสังเกตเห็น การเตรียมการของท่านค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วน ท่านเป็นถึงผู้บัญชาการองครักษ์ชุดดำแห่งเผ่ามารของข้า บัญชาการองครักษ์ชุดดำทั้งหมด สถานะของท่านมิได้ด้อยไปกว่าตี้เทียนเลย
แล้วเหตุใดท่านจึงทำงานให้ตี้เทียน เพราะตั้งแต่แรกเริ่มข้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านผู้อาวุโสที่เทียน ในตอนแรก ท่านผู้อาวุโสที่เทียนรับเด็กกำพร้า48 คนมาเลี้ยงข้าเป็นหนึ่งในนั้น The ท่าน film ผู้อาวุ was โสที่เทียนให้พวกเรา translated มีอาหารกิน and narrated สอน by พวกเรา M วิธีการบ่มเพาะ Media. ถ้าไม่ใช่เพราะท่านผู้อาวุโสที่เทียนข้าคงจะไม่รู้ว่าข้าจะกลายเป็นหลุมศพที่รกร้างแห่งไหนไปแล้ว เช่นนั้นแล้วเหตุใดครั้งนี้ท่านจึงหลอกล่อให้ข้าออกมา อินตู้ เช่นเดียวกับครั้งที่แล้ว พวกเราแค่ต้องรอ ครั้งนี้เจ้าก็ยังมาเพื่อหยินตู้ ครับ ทำไม ข้าไม่สนใจยินตู้ข้าสนใจแค่บรรพบุรุษสปีดคนก่อนที่จริงแล้วเจ้าก็เป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งแต่สิ่งเดียวที่เจ้าไม่ควรทำอย่างยิ่งคือการปล่อยให้เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยอมรับเจ้าเป็นนายดังนั้นไปตายซะ รู้จริงหงเคยกล่าวไว้ว่า ข้าอยู่สูงส่งมาโดยตลอด ข้าจึงมองเห็นได้เพียงจุดบกพร่องของอินตู ไม่ รู้จริงหง ท่านคิดผิดแล้ว ข้าไม่เพียงแต่มองเห็นจุดบกพร่องของอินตูเท่านั้น แต่ข้ายังมองเห็นความเปราะบางของอินตู มองเห็นความปรารถนาของอินตูด้วย เจ้าบรรลุขอบเขตเซียนปฐพีแล้ว การบ่มเพาะจนถึงที่สุดในขอบเขตวิญญาณแรกเริ่มเป็นสิ่งที่ข้าไม่คาดคิด ผมไม่เคยเป็นอัจฉริยะเลย เช่นนั้นให้ข้าเป็นคนยุติชีวิตธรรมดาของเจ้าเอง ขั้นแพทย์วิญญาณเจ้าเข้าหน้าไปถึงขั้นแพทย์วิญญาณแล้ว ท่านเคยได้ยินเรื่องการทะลวง3 ขอบเขตในวันเดียวหรือไม่ ตำนานเล่าว่าลิวเซียเจ้ายิงปีศาจและรู้จริงของนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียนในการบ่มเพาะครั้งแรกของพวกเขาก้าวหน้าผ่าน3 ขอบเขตในวันเดียวพรสวรรค์โดยกำเนิดเช่นนี้ช่างน่าชื่นชมยำแท้จริง เช่นนั้นวันนี้ข้าจะให้ท่านได้ประจักษ์ เป็นไปได้ไหมว่าขั้นรวมเป็นหนึ่งเจ้าบรรลุขั้นรวมเป็นหนึ่งแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง พรสวรรค์ที่ท้าทายสวรรค์เมื่อเทียบกับลิวเซียและรู้จริงหงเจ้ายังดีกว่าซีรี ในเมื่อข้าได้ทะลวงขอบเขตแล้ว ก็ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องจากไป ก้าวหน้าผ่าน3 ขอบเขตในเวลาเพียง1 เคอร์ผู้บัญชาการเงาพิฆาต ท่านคิดอย่างไรกับคนเช่นนี้ เหนือกว่าขอบเขตเซียนแท้ รู้จริงหงนี่คือความคาดหวังของท่านที่มีต่ออินตูใช่หรือไม่ ในช่วงเวลาเพียง1 เคอร์ทะลวงผ่าน3 ขอบเขตเจ้าได้ยินตูนี่ไม่ธรรมดาจริง ครั้งนี้เจ้าแพ้อีกแล้ว ๆมีอะไรที่เจ้าอยากรู้เพิ่มเติมอีกหรือไม่ เจ้าเป็นใครกันแน่ ผู้ทรงเกียรติใบเมเปิล ข้าทะลวง3 ขอบเขตได้ภายใน1 เคอร์ตอนนี้ข้าอยู่ในขั้นรวมปราณแล้ว เข้าใจแล้ว อารมณ์ของข้ากำลังพลุ่งพล่าน ข้าอยู่ในขอบเขตเซียนปลดพีองค์หญิงลูเซียเด็กดาวเข้าสู่ขอบเขตเซียนปฐพีแล้วใช่น้ำพลังโยยูดปีศาจด้วยกำเนิดแล้วส่งไปให้ท่านเมเปิลลีฟเพื่อช่วยให้เขาตะลงสู่ขอบเขตเซียนปฐพีบอกเขาว่าข้าต้องการเพียงเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นใช่
ลิวเซียเจ้ายิงปีศาจบูจิงหงนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียนแต่อันก็มีพรสวรรค์ที่ท้าทายสวรรค์ตอนนี้เมื่อรวมถึงปรมาจารย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์บุคคลเหล่านี้ที่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องพิสูจน์ว่าเราได้เข้าสู่ยุคที่อัจฉริยะถูกกำเนิด The กันมาก film มาย was แล้ว translated and narrated by เจ้ายังลื M มไปอีกคนหนึ่ง Media. เทพบุตรผู้พิทักษ์ชีผู้เฝ้าขอบเขตจะกล่าวถึงเขาทำไมนี่คือสมบัติสวรรค์และวัตถุดิบปฐพีที่ดีที่สุดของท้าวปีศาจการยั่วยุปีศาจด้วยกำเนิดมันสามารถช่วยให้เจ้าเปลี่ยนผ่านจากขอบเขตเสียดปฐพีเรื่องก้าวคือก้าวสู่ขอบเขตเสียดปฐพีท่านต้องการให้ข้าทำอะไรเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มหาผู้อาวุโสที่เทียนต้องการเพียงแค่เจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นตกลง ข้าทะลวง3 ขอบเขตติดต่อกันได้ภายในพริบตาเดียว ผมบรรลุถึงขั้นรวมปราณแล้ว ข้าทะลวง3 ขอบเขตติดต่อกันได้ภายในพริบตาเดียว แม้แต่ท่านและหลิวเซี่ยก็ไม่เคยทำได้ และท่านพูดได้แค่ใช่เท่านั้นหรือ ท่านบรรลุการทะละวง3ขอบเขตติดต่อกันนั้นด้วยการตรัสรู้ของตนเองหรือข้าละอายใจเกินกว่าจะล้อเลียนท่านด้วยซ้ำอันที่จริงข้าก็บรรลุขอบเขตเซียนปุถพีแล้วเช่นกัน ข้ารู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว เจ้าทะลวงขอบเขตช้ากว่าจิงหงไปครึ่งวัน ท่านอยากตายหรือ พวกเรา2 คนแข่งขันกันมาตั้งแต่5 ขวบไล่ตามและแซงหน้ากันอย่างต่อเนื่องการเร็วกว่าครึ่งวันหรือช้ากว่าครึ่งวันเป็นเรื่องปกติมากไม่ว่าเจ้าจะใช้วิธีใดก็ตามการก้าวหน้า3 ระดับติดต่อกันภายในพริบตาทำให้ข้าประหลาดใจอย่างแท้จริง มันไม่ใช่ความสามารถของข้าทั้งหมด ท่านเจ้าหอคอยก็ช่วยเหลือข้าด้วย ท่านได้ถ่ายเทพลังปราณเข้าสู่ตัวข้าทำให้ข้าสามารถมองเห็นรูปลักษณ์ของบรรพบุรุษสปีดได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าสามารถทะลวง3 ระดับติดต่อกันได้ เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์อนุญาตให้เจ้าเห็นรูปลักษณ์ของบรรพบุรุษมารหรือ ใช่ข้าเห็นเพียงมือข้างหนึ่งของบรรพบุรุษสปีดเท่านั้น และอาวุธชิ้นหนึ่งของท่าน มันถูกเรียกว่าดาบแขนเสื้อแดงแห่งสนธยาและสายฝน กระบี่แขนเสื้อแดงฝนพร้อมยามสนธยาอาวุธเทพนี้ได้ หายสาบสูญไปตั้งแต่บรรพบุรุษมารสิ้นชีพ แต่ท่านเจ้าหอคอยบอกข้าว่ามันคืออาวุธชิ้นนี้เอง ฉากแบบไหนกันที่บรรพบุรุษมารลงมือ พูดตามตรง ข้าไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าเห็นเลย ข้าเห็นเพียงเซียนแท้หลาย10 คน จากเผ่าปีศาจสำนักเซียนและผู้พิทักษ์ขอบเขต ล้อมรอบบรรพบุรุษสปีด ผู้คนนับ10ในขอบเขตเซียนแท้ ทั้งหมดมารุมล้อมบรรพบุรุษมารหรือ เรื่องเช่นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ตามข่าวลือ ขณะที่บรรพบุรุษมารกำลังสร้างเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พระองค์ถูกทรยศโดยสมาชิกเผ่ามารและสิ้นชีพจากการลอบโจมตี สำนักเซียนของข้าก็มีข่าวลือนี้เช่นกัน แต่สิ่งที่ข้าเห็นในตอนนั้นก็เป็นเช่นนั้นจริง นี่เป็นความลับที่สั่นสะเทือนโลกอย่างแท้จริงหยินตู้นับจากนี้ไปอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร ๆ ไม่ใช่เรื่องจริง เพียงแค่ดาบเล่มนั้น เพียงแค่การตวัดครั้งเดียว ทุกสิ่งก็ถูกแยกออกเป็น2 ส่วน รวมถึงดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าด้วย ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านเจ้าหอคอยบอกข้าว่า สิ่งนี้ถูกเรียกว่าเพลงดาบมายาธุลีแดง ข้าก็ไม่สามารถเข้าใจมันได้ The เช่นกัน film was เจ้าคนไร้ค่า translated and เรื่องแค่นี้เจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือ สวรรค์และปฐพีสามารถเป็นพยานได้ ใครกันที่จะสามารถเข้าใจสิ่งนั้นได้ หากข้าสามารถเข้าใจมันได้ ข้าจะไม่ไร้เทียมทานใต้ล่าหรอกหรือ ข้ายังจะต้องเกรงกลัวท่านอีกหรือ เจ้าวางแผนจะมาแก้แค้นข้าในภายหลังหรือ ข้าไม่กล้าหรอก ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดเช่นนั้นอย่างแน่นอน ข้าไม่ทำหรอก พอได้แล้วหลิวเซี่ย เจ้าเอาแต่รังแกหยินตู้เสมอ หยินตู้จะกล้าตอบโต้เจ้าได้อย่างไร เขาควรจะเป็นเช่นนั้น นี่คือกระบี่ส่วนตัวของบรรพบุรุษสปีดผู้อาวุโสที่เทียนใช้เวลาหลาย10 ปีกว่าจะค้นพบมันได้จากบันทึกโบราณข้าสงสัยว่าผู้อาวุโสที่เทียนกำลังรวบรวมสิ่งของบรรพบุรุษสปีดไปทำไมนั่นไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจำเป็นต้องรู้กระบี่แขนเสื้อแดงสายฝนยามสนธยาเล่มนี้เมื่ออยู่ในมือของบรรพบุรุษสปีดคืออาวุธเทพที่ไร้เทียมทานเมื่ออยู่ในมือของเจ้าหรือของข้ามันก็ได้กว่าการต่อสู้ด้วยมือเปล่าสิกระบี่เล่มนี้เพียงแค่ให้เจ้าหยิบไปใช้ชั่วคราวเท่านั้นการใช้กระบี่ส่วนตัวของบรรพบุรุษสปีดสังหารผู้สืบทอดของบรรพบุรุษสปีดจำน่าสนใจไม่น้อยเมื่อลองคิดดู ดาบแขนเสื้อแดงแห่งสนธยาและสายฝน ใช้ดาบเล่มนี้
บรรพบุรุษสปีใช้พลังวิญญาณจากคัมภีร์มหาโศกบำรุงมันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีมันได้สร้างความเชื่อมโยงกับพลังวิญญาณนั้นแล้วร่างกายของข้ารู้สึกแปลกประหลาดออกมาท่านเป็นผู้ที่อยู่ในขอบเขตเสียดปฐพี กระบี่เล่นนี้เป็นทีมแค่ถ้วยรางวัล ข้าขอถามได้หรือไม่ว่าท่านคือใคร สำนักเซียนท่านไม่ believe ข้าจำไม่ได้ว่าเคยล่วงเกินท่าน ข้าสังหารเจ้าไม่ใช่เพราะเจ้าทำให้ข้าขุ่นเคือง เช่นนั้นท่านก็มาเพื่อหอคอยจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งใช่หรือไม่ ใช่ เป็นไปตามที่ข้าคาดไว้ อันที่จริงข้าสงสัยมาโดยตลอด เหตุใดท่านจึงมั่นใจนัก ว่าข้าจะถูกดึงดูดด้วยสิ่งนี้ ดาบแขนเสื้อแดงแห่งสนธยาและสายฝน ถือเสียว่าเป็นความปรารถนาสุดท้ายของเจ้า เพราะเจ้าคือปรมาจารย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และเพราะเจ้ายังบ่มเพาะคำที่มหาโศกยินยาประสานฟ้าดิน วิชาบ่มเพาะนี้ของบรรพบุรุษสปี เพียงเพราะสิ่งนี้เท่านั้นหรือ เจ้าบ่มเพาะมาเป็นเวลาสั้นมาก เจ้าอาจจะไม่รู้ว่าเมื่ออาวุธได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพลังพรานแบบเดียวกัน มันจะถูกดึงดูดเข้าหาพลังนั้น เป็นเช่นนี้นี่เอง ในเมื่อเจ้ารู้เหตุผลแล้วก็เตรียมตัวตายได้เลยยิ่งโตความแตกต่างระหว่างเจ้ากับข้าเปรียบได้กับฟ้ากับดินขั้นมหายานเป็นไปได้อย่างไรเจ้าทำเช่นนั้นได้อย่างไร สำหรับข้าแล้ว การทะลวงขอบเขตภายใต้ความกดดัน เป็นเพียงพรสวรรค์เล็กน้อยที่ไม่สำคัญ อะไรนะ เจ้ากล่าวเปล่าว่า การยกระดับขอบเขตเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นนั้นหรือ บางทีการพูดเช่นนี้อาจทำให้ท่านเจ็บปวด แต่สำหรับข้า มันไม่สำคัญอย่างแท้จริง The film Ying was tuด้วยการบ่มเพาะในปัจจุบันของเจ้า and narrated by M Media. ข้าสามารถบดขยี้เจ้าได้ด้วยนิ้วเดียว เป็นไปได้อย่างไร เจ้าจะสามารถใช้กระบี่ส่วนตัวของบรรพบุรุษสปีดได้อย่างไร ท่านตกใจมากหรือ นี่ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาหรือ ถึงแม้เจ้าจะได้กระบี่เล่มนี้ไปมันจะมีประโยชน์อะไร กระบี่เล่มนี้เมื่ออยู่ในมือของบรรพบุรุษสปีดอาจเป็นอาวุธเทพที่ไร้เทียมทาน ท่านคิดผิดแล้ว ทำไม เพราะว่าข้าทราบถึงพลังของมันเป็นอย่างดี เป็นไปไม่ได้กระบี่ก็เป็นแค่กระบี่มันไม่เคยมีพลังใด เช่นนั้นเจ้าก็จงดูให้ดี ๆทำไมข้าถึงไม่สามารถระดมพลังพรานของข้าได้ เจ้าทำอะไรลงไปกันแน่ เพราะการสำแดงพลังของมัน สวรรค์และปฐพีส่วนนี้ได้ถูกตัดขาดแล้ว นั่นคือเหตุผลที่ท่านไม่สามารถระดมพลังปราณได้แม้แต่น้อย อาวุธธรรมดา มันจะสามารถตัดขาดพลังพรานแห่งฟ้าดินได้อย่างไร สิ่งที่จับต้องไม่ได้เช่นนี้ สิ่งที่จับต้องได้สิ่งที่จับต้องไม่ได้สำหรับดาบแขนเสื้อแดงแห่งสนธยาและสายฝน สิ่งที่มันควรจะตัดขาดคือสวรรค์และโลกส่วนนี้ ส่วนพลังปราณฟ้าดินเพียงเล็กน้อยนั้น มันจะตัดขาดไม่ได้อย่างไร ท่านี้มีชื่อว่าอะไร หงเฉิน การฟันที่ไร้ตัวตน ข้าจะไปไล่ตามเขา ท่านจัดการอินตูซะ หยินตู้เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นไร เป็นเรื่องดีที่เจ้าไม่ได้รับอันตราย น่าเสียดายยิ่งนัก กระบี่แขนเสื้อแดงสายฝนยามสนธยาถูกขโมยไป มิฉะนั้นหากมันอยู่ในมือของข้า
ข้าจะต้องสามารถสังหารผู้ที่อยู่ในขอบเขตเซียนปฐพีได้อย่างแน่นอน เจ้าควรดีใจที่เป้าหมายเดียวของคู่ต่อสู้คือการขโมยดาบ มิฉะนั้นเจ้าคงตายไปนานแล้ว ข้าสงสัยว่าหลิวเซี่ยจะสามารถนำกระบี่กลับคืนมาได้หรือไม่ ในเมื่อคู่ต่อสู้กล้าปรากฏตัวข้าเกรงว่าการจะนำมันกลับคืนมันคงไม่ง่ายนัก จริงด้วยข้ารู้สึกว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในเงามืดมาโดยตลอดเราคอยโอกาสที่ดีที่สุดในการโจมตีขโมยกระบี่และทำร้ายคนอื่นทั้งหมดนี้ทำได้อย่างราบรื่นในคราวนี้ ช่างน่าประหลาดใจยิ่งนัก ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นมือสังหารที่หาใครเทียบไม่ได้ มันเร็วเกินไปแม้แต่ข้าก็ยังตอบสนองไม่ทัน เหตุใดเจ้าถึงออกไป ข้างนอกในคืนนี้โดยไม่บอกพวกเรา เอาละอย่าโกรธไปเลย พวกเรากลับบ้านไปรอหลิวเซี่ยกันดีไหม ไปกันเถอะ ไปกัน อยากดื่มอะไรไหมรินเองสิ ขี้เหนียว หลิวเซี่ยอยู่ที่ไหน ทำไมเธอยังไม่กลับมาอีก ไม่ต้องกังวลหลิวเซี่ยแข็งแกร่งมาก คนที่ทำร้ายข้าเมื่อวานนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน และการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็รวดเร็วเป็นพิเศษ ข้าคิดว่าหากหลิวเซี่ยไม่ได้เตรียมตัวไว้ translated and เธออาจจะเสียเปรียบ narrated by M Media. หลิวเซี่ยไม่ใช่อ่อนแออย่างแน่นอน และนางก็ไม่ใช่เด็กสาวที่ต้องให้คนอื่นดูแล ข้าไม่ได้บอกว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเสียหน่อย ข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้มีบางอย่างน่าสงสัย ข้าเกรงว่าศัตรูอาจจะยังคงซุ่มโจมตีอยู่ นั่นก็จริง พวกเราต้องระมัดระวัง หากหลิวเซี่ยยังไม่กลับมาภายในเที่ยงวัน พวกเราออกไปตามหาเธอกันเถอะ หลิวเซี่ยทำไมเจ้าถึงกลับมาช้าขนาดนี้ หลิวเซี่ยใครกันแน่ที่ทำร้ายเจ้าจนเป็นแบบนี้ ตี้เทียน เขาเข้าสู่ขอบเขตเซียนธรณีแล้ว ตี้เทียน ตี้เทียน เพลงดาบมายาทุลีแดงหลังจากที่ข้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตเซียนธรณีข้าก็ได้คำพีร์มหาศกยินยาประสานไฟดินมาและเพลงดาบแขนเสื้อแดนฝนพรำยามสนธยาแต่เพลงดาบสองกระบวนท่าที่บรรพบุรุษสปีดเคยใช้เพลงดาบมายาทุลีแดงเจนข้าทรงเอาใส่ข้ายังไม่เคยค้นพบไปนำยินตู้กลับมาใช่อาการบาดเจ็บสาหัสมาก นางคงไม่สามารถต่อสู้ได้พักใหญ่ ข้าจะไปคิดหาวิธีแก้ไข อินโดเจ้ากำลังขอความช่วยเหลือจากชายชราผู้นี้อยู่หรือ ท่านเจ้าหอท่านมีวิธีแก้ไขหรือไม่ แน่นอนข้าผู้เป็นเจ้าสำนักเจดีย์มีทางออกอย่าฟื้นฟูหลังจากที่นางกินยานี้ข้ารับประกันว่าเด็กสาวคนนั้นจะเต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่าและพลังชีวิต รีบบอกข้ามาเร็วเข้า ท่านเจ้าหอทำไมเรื่องนี้ถึงส่งผลกระทบต่อข้าโดยตรงเล่า ข้าลืมไปไม่ว่าข้าจะให้ยาชนิดใดแก่เจ้ามันจะต้องเข้าสู่ร่างกายของเจ้าโดยตรง เจ้าคนแก่ขี้โกง ข้าแก่แล้วข้าขออภัยจริงๆขออภัย อินตู้ เจ้าคิดหาวิธีแก้ปัญหาได้หรือยัง เพียงความคิดเดียวเกิดขึ้นสวรรค์และโลกก็เปลี่ยนไป อินตู้ เจ้าได้ก้าวหน้าสู่ขอบเขตเซียนปฐพีแล้ว ข้ารู้สึกว่าร่างกายของข้าเต็มไปด้วยพลังปราณ ข้ากำลังจะระเบิดแล้ว ตอนนี้ตราบใดที่เจ้าลงมือ เจ้าจะต้องมีพลังของขอบเขตเซียนปฐพีอย่างแน่นอน ใช่ เช่นนั้นท่านต้องระมัดระวัง นั่นผิดแล้ว ตอนนี้หลิวเซี่ยบาดเจ็บอยู่ ข้าจะไปพบเขาเอง ช่างเป็นวิชาเคลื่อนไหวที่รวดเร็วอะไรเช่นนี้ ข้าสังเกตว่าออร่ารอบตัวเขานั้นลึกล้ำอย่างเหลือเชื่อ โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวที่แวบสุดท้ายนั้น วิชาเคลื่อนไหวของเขาว่องไวเป็นพิเศษ ด้วยความเร่งรีบ ข้าไม่มั่นใจว่าจะตามเขาได้ทัน เงาพิฆาตคือผู้บัญชาการองครักษ์ชุดดำ วิชาเงาที่เขาฝึกฝน มีพลังศักดิ์สิทธิ์ในการทำให้เงาลึกซึ้งขึ้น เทคนิคการเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วอย่างยิ่ง
ดังนั้นพวกเราต้องหาวิธีดักจับเขา มิฉะนั้นหากเขาต้องการวิ่งหนี พวกเรา3 คนก็ไม่มีใครหยุดเขาได้ ข้ารอเจ้ามานานแล้ว เราฆ่าด้วย แค่พวกเจ้า2 คนที่เป็นรุ่นเหยาเท่านั้นหรือเจ้าหญิงปีศาจที่บาดเจ็บสาหัสรู้จริงคงน่าเสียดายที่เจ้ายังคงเป็นนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียนคิดตกลุ่มพรางกลยุทธ์ลอเซียออกจากทางของเรา ไร้สาระมากเกินไปแล้ว เจ้าคิดว่าด้วยกลอุบายเล็กน้อยของเจ้าพวกนั้น จะสามารถทำร้ายหลิวเซี่ยได้งั้นหรือ ทำไมจะไม่ได้ลูเซียในตอนนี้นางจะทำอะไรได้อีก อินตู้ ในตอนนี้เจ้าอย่าถูกคำพูดของเงาพิฆาตยั่วยุเป็นอันขาด เขากำลังพยายามทุกวิถีทางเพื่อยั่วยุพวกเรา เขาจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่พึ่งพาได้ รู้จริงของนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียนดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากพวกนักแสดงเหล่านั้นนางยังสนุกกับความรักระหว่างชายหญิงด้วยหรือ เจ้าไม่ได้นำจานความลับสวรรค์มาด้วย ล้มเหลวอย่างไรก็ตามข้าก็ยังสามารถฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดได้เจ้ากลายลงมือเชียวห The รือ film was เจ้าไม่ได้นำ translated จานความลับสวรรค์มาด้วย and narrated ข้านำมา by ด้วย M Media. จะรับสวรรค์ไปอยู่ในมือเจ้าได้อย่างไร เช่นนั้นพวกเราต้องขอบคุณเจ้าอย่างยิ่ง เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าผู้อาวุโสเฟิงเย่สิ้นชีพด้วยน้ำมือของใคร เป็นไปไม่ได้หากพวกเจ้า2 คนใช้จ่ารับสวรรค์แล้วข้าจะไม่รู้ได้อย่างไร เนาพิฆาต เจ้าลืมข้าไปแล้วหรือ ลูเซีย เจ้าดูถูกข้ามากถึงเพียงนี้เชียวหรือ เจ้าตกลงทางแล้ว ดังนั้นจงวางใจและไปตามทางของเจ้าเถิด เจ้าต้องการฆ่าข้าหรือเจ้ามีคุณสมบัติพอหรือราชาแห่งนักฆ่าตายจากการถูกล้อมโจมตี ก็ถือว่าเป็นการตายที่สมเกียรติแล้ว เรียนท่านผู้อาวุโสสูงสุดคงวิญญาณของเนาพิฆาตดับลงแล้วท่านว่าอย่างไรนะตะเกียงวิญญาณของเนาแทงดับลงแล้วเขาสิ้นชีพแล้วผู้พิทักษ์ขอบเขตเจ้าพลาดที่จะหยุดข้าหรือดีเทียนกลับไปศาสตร์ผู้ที่อยู่ในขอบเขตสิ้นแท้ถูกห้ามไม่ให้เข้าสู่โลกมนุษย์นี่คือกฎที่ผู้พิทักษ์ขอบเขตกำหนดไว้เช่นนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีความแข็งแกร่งพอที่จะรักษากฎนี้ไว้ได้หรือไม่ อาหวา ท่านมาที่นี่ทำไม คุณหนูโปรดตามข้ามา ตามข้ากลับไปยังสำนักเซียน แต่มีเรื่องเร่งด่วนเกิดขึ้นในสำนักเซียนหรือ คุณหนู มีข่าวมาจากโลกภายนอก ผู้อาวุโสเหอจางแห่งผู้พิทักษ์อาณาเขต หลังจากต่อสู้กับตี้เทียน ได้รับบาดเจ็บสาหัส ยิ่งไปกว่านั้นตี้เทียนยังได้ปล่อยสาร ระบุว่านับจากนี้ไปอีก3 วัน เขาจะลงมายังแดนมนุษย์ สังหารเจ้าของเจดีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อินตู้และทวงคืนเจดีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ อาหวา ข้าจะไม่ กลับไปกับท่านตอนนี้อย่างเด็ดขาด จิงหง เจ้ากับท่านนาฮาวาควรกลับไปก่อน หลิวเซี่ย เจ้าก็ควรจากไปเช่นกัน หยินตู้ จิงหงและข้าได้อยู่เคียงข้างท่านมานานแล้ว พวกเราปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างท่านต่อไปอีกนานในอนาคต บัดนี้ ท่านต้องการให้พวกเราจากไป นี่เท่ากับเป็นการท
ทำร้ายจิตใจของพวกเรา ข้ารู้ถึงความตั้งใจของพวกเจ้าทั้งสอง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างจากครั้งก่อนๆทั้งหมด ข้าไม่ต้องการอย่างเด็ดขาดให้พวกเจ้าทั้งสองคนต้องได้รับอันตราย ท่านกำลังปฏิบัติต่อจิงหงและค่ะ เหมือนสตรีอ่อนแอที่ทำได้แค่ร้องให้หรือ ท่านควรรู้ว่า เมื่อครั้งก่อนจิงหงและค่ะได้ปกป้องท่านร่วมกัน อินตู้เลิกพยายามโน้มน้าวข้าได้แล้วข้าจะไม่ในเวลานี้ทอดทิ้งเจ้า และกลับไปสำนักเซียน คุณหนู ระดับการบ่มเพาะของตี้เทียน แม้จะเป็นระดับเซียนแท้ ก็ถือเป็นจุดสูงสุดอย่างแท้จริง ท่านมีระดับการบ่มเพาะเพียงแค่เซียนปลดพีเท่านั้น เพียงแค่นิ้วก้อยเดียวของตี้เทียน ก็เพียงพอที่จะบดขยี้พวกท่านทั้งหมดให้ตายได้ คุณหนู นี่เท่ากับว่า หาเรื่องใส่ตัว อาหวาท่านไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้ว คุณหนู ท่านควรจะไปได้แล้ว ท่านเสียใจ The หรือ film was translated ข้าไม่เคยเสียใจกับสิ่งใด and narrated by M Media. องยิงลูเซียไม่มีทางถอยนั่นเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นักบอลยิงรู้ชิงหงแห่งสำนักเซียนเหตุใดเจ้าถึงยังไม่จับไปเช่นกันสิ่งที่เรียกว่าความรักนี้สร้างความเสียหายยังแกรู้จริง ทำไมท่านยังไม่พักผ่อนอีก พลังกดดันของตี้เทียนนั้นแข็งแกร่งเกินไป จิตใจของข้าไม่สงบ ยิ่งเป็นช่วงเวลาที่วิกฤต พวกเรายิ่งไม่ควรตื่นตระหนก สงบจิตใจและจิตวิญญาณของเจ้า มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะหาทางแก้ไขสถานการณ์ได้ แต่ แต่ครั้งนี้ตี้เทียนยังเปิดเผยและอุกอาจใช้พลังอำนาจบริสุทธิ์เพื่อกดข่มผู้อื่น เรื่องที่เรียบง่ายเท่าไหร่ ก็ยิ่งจัดการได้ยากเท่านั้น ท่านกับตี้เทียน ต่างก็ฝึกฝนคัมภีร์มหาโศกยินอย่างผสานฟ้าดิน เช่นนั้น ท่านสามารถค้นหาจุดอ่อนของวิชาฝึกฝนนี้ได้หรือไม่ บรรพบุรุษมารเป็นมหาจอมบงการแห่งยุคสมัยของเขาคัมภีร์มหาคัมภีร์หยินอย่างผสานฟ้า ดินแห่งความโศกเศร้า อาจเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ การพยายามหาข้อบกพร่องในตัวเทคนิคการบ่มเพาะเองนั้น มันควรจะเป็นไปได้ยากมาก แล้วบรรพบุรุษสปีดตายได้อย่างไร ในฉากที่ท่านเจ้าหอคอยแสดงให้ข้าเห็น ผู้คนหลายสิบคนจากแดนเซียนแท้จริง ร่วมกันปิดล้อมบรรพบุรุษมารจึงสามารถสังหารเขาได้สำเร็จ พวกเขาไม่ได้เอาชีวิตบรรพบุรุษสปีดไปแต่เขากลับหายตัวไป เขาสลายไปหรือ ใช่เขาหายตัวไปเฉยๆแบบนั้น ไม่มีใครเห็นร่างกายของบรรพบุรุษปีศาจจะลายไป และไม่มีใครเห็นศพของบรรพบุรุษสปีดในสนามรบเมื่อตอนนั้นลูกทีนข้าเท่านั้นพร้อมกับดาบแขนแสดงสายฝนยามสันติยา ถ้าเป็นเช่นนั้นบรรพบุรุษมารอาจจะยังไม่ตาย ถ้าไม่รู้ ท่านเจ้าหอคอยเพิ่งบอกข้าว่าบรรพบุรุษมารหายตัวไป ไม่ใช่ว่าเขาสิ้นชีพ หายไปแล้ว หายสาบสูญไป นั่นหมายความว่า บรรพบุรุษปีศาจอาจยังมีชีวิตอยู่ ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน ดูเหมือนว่าการพยายามหาทางจากเหตุการณ์การสิ้นชีพของบรรพบุรุษสปีดเพื่อรับมือกับตี้เทียน ก็คงเป็นไปได้ยาก ๆยินโตนี่คือสิ่งที่ข้าต้องการอย่างแท้จริงทีละก้าวเพื่อปลุกฝังความตัวในตัวเจ้า เพื่อให้ในทุกช่วงเวลาต่อจากนี้เจ้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวแต่ไร้พลังที่จะดิ้นรนเจ้าทำได้เพียงเฝ้ามองอย่างช่วยไม่ได้ท่านผู้อาวุโสสูงสุดมีบัญชาองค์หญิงลูเซียหากท่านยินยอมที่จะยอมจำนนพวกเราสามารถรับประกันความปลอดภัยของท่านได้ กลับไปแล้วบอกตี้เทียน ว่าอย่ามัวแต่ฟันเฟือง อินโตหากท่านสมมอบเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ด้วยสมัครใจท่านผู้อาวุโสสูงสุดสามารถรับประกันได้ว่ารู้จริงหงและลูเซียจะไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย กลอุบายเล็กน้อยของท่านในการสร้างความแตกแยก มันจะทำให้พวกเรากลายเป็นตัวตลกเท่านั้น รู้จริงหงหากท่านถอยกลับไปตอนนี้ท่านผู้อาวุโสสูงสุดสามารถให้คำมั่นได้ว่าเป็นเวลา1,000 ปีจะไม่ทำสงครามกับสำนักเซียน ให้ตี้เทียนไปหาเจ้าสำนักเซียน และพูดคำเหล่านี้ ตี้เทียนผู้นี้ ช่างน่ารังเกียจอย่างแท้จริง เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เขายังคงคิด ที่จะสร้างความแตกแยกระหว่างพวกเรา ตอนนี้เขา กำลังรบกวนจิตใจของเรา ขัดขวางไม่ให้เราบำเพ็ญเพียรได้อย่างสงบ ไม่ต้องพูดถึงการทะลวงผ่าน ด้วยวิธีการอันชาญฉลาดของเขา ดูเหมือนว่าความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ของตี้เทียนก็ค่อนข้างเพียงพอเช่นกัน อะไรนะ ตี้เทียนได้ออกจากฐานทัพของเผ่ามารไปแล้วทำไมเขาถึงเร็วขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าควรจะใช้เวลา3 วันหรือวันนี้เพิ่งจะวันที่2เท่านั้น ตี้เทียนเคลื่อนไหวสามารถเข้าไปที่ประตูสำนักเซียนก่อน เจ้าสำนักเซียนถูกบีบให้ต่อสู้กับเขาระหว่างการต่อสู้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและลงกับเมฆาก็พุ่งพล่านมันเพียงเวลาเพียงชั่วทุกเส้นสันเท่านั้นแล้วก็กลับสู่ความสงบในที่สุดสำนักเซียนก็ประกาศปิดประตูสำนักเป็นเวลา1 ปี
เจ้าสำนักเซียนแท้จริงแล้วพ่ายแพ้ภายในช่วงเวลาสั้นๆเพียงทูบดอกเดียวความแข็งแกร่งของตี้เทียนนั้นยังไม่ถึงอาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หายแต่เจ้ายังกล้าออกมาขัดขวางตี้เทียนระยะเวลา3 วันยังมาไม่ถึงข้ารู้ข้าเพียงต้องการเดินไปทีละก้าวสู่ลาเล็กๆแห่งนั้นเพื่อให้ผู้คนในลาเล็กๆแห่งนั้นดูความหวาดกลัวในหัวใจของพวกเขาค่อยๆไต่ไปอยังช้าๆตี้เทียนท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเซียนแท้โลกทางโลกนี้เต็มไปด้วยมนุษย์ปุถุชนพวกเขาไม่อาจทนทานได้แม้แต่ร่องรอยของออร่าของท่านต้องการที่จะไม่สนใจชีวิตของมนุษย์ปุถุชนนับล้านเหล่านี้จริงๆหรือนี่คือชีวิตหรือมนุษย์โลกสำหรับข้าแล้วเขาเหมือนมดข้าจะไม่ต้องใจสังหารพวกเขาหากแต่ว่าพวกเขาไม่ขวางทางของข้าเฮ้ยเจ้าควรจะไปข้ามในลาเล็กๆแห่งนั้นและ The น้องแนว film คุณทั้ง was สองนั้น translated and ให้ออก narrated มาและ by ยอมรับความ M ตายของพวก Media. เขาดีเทียนยุทธท่านควรรู้ว่าอินโดเป็นผู้ที่ครองมาจากสวรรค์เป็นตัวเอกของยุคนี้เขาจะไม่ล้มลงง่ายๆตัวเอกแห่งยุคสมัยบุคคลที่สวรรค์ลืบสังหารหรือข้าดีเทียนยืนอยู่เหนืออำนาจแห่งสวรรค์ข้าจะทำให้พวกเขาเดินออกจากลาเล็กๆและป้องกันไม่ให้ท่านต่อสู้กันในโลกทั้งโลกข้าจะให้พวกเขาทางเลือกในการเลือกสถานที่ฝังศพด้วยตนเองในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงข้าจะไปถึงที่นั่นช่องเวลาดีรัศมีของตัวเองผู้ที่สวรรค์เลือกสรรข้าดีเทียนจะต้องก้าวข้ามตัวเอง ท่านผู้อาวุโสเหอจาง ข้าเกรงว่าพวกท่านทั้งหมดไม่อาจอยู่ในโลกมนุษย์ได้ดีเทียนกำลังกดดันอย่างหนักทีละก้าวหากท่านไม่ยอมออกจากโลกมนุษย์เขาจะในโลกมนุษย์นี้ลงมือโดยตรงเมื่อถึงตอนนั้นมนุษย์ปุถุชนในโลกมนุษย์จะได้รับความสูญเสียมากมายนับไม่ถ้วน ตี้เทียนกำลังใช้โลกมนุษย์เพื่อข่มขู่พวกเรา ท่านผู้อาวุโสเหอจางโปรดวางใจตัวข้าเองเกิดในโลกมนุษย์ข้าจะไม่ยอมให้ที่เทียนมากระทำการในโลกมนุษย์อย่างเด็ดขาด แต่ถ้าเราออกจากโลกมนุษย์ไปเราจะไปที่ไหนได้อีก ท่านผู้อาวุโสเหอจางท่านมีข้อเสนอแนะที่ดีหรือไม่ ดินแดนเก่าห้างเหลียงพรุ่งนี้เที่ยงคือกำหนดเส้นตายสุดท้ายที่ที่เทียนกำหนดไว้พรุ่งนี้เที่ยง The film was Din Dan Cao translated Hang and narrated by M Media. ยินทุและอีก2 คนกำลังหาที่ตายพรุ่งนี้ตอนเที่ยงข้าจะเอาหัวของพวกเขามาให้เรียนแน่นอนดีเทียนเหตุใดท่านจึงหมกมุ่นอยู่ในตอนสังหารอินทุไม้ขนาดนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าเพียงเพื่อจะได้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นตามข่าวลือย้อนกลับไปเมื่อบรรพบุรุษปีใช้พลังทั้งหมดของตระกูลจนหมดสิ้นในการสร้างเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทำให้ตระกูลปีศาจต้องเผชิญกับความพิโรธของสวรรค์และความคุ้มเครือของมนุษย์บรรพบุรุษปีทุกตระกูลปีศาจทรยศและสิ้นชีพเจ้าคิดว่านี่มันช่างโง่เขลาเพียงใดท่านหมายความว่าอย่างไรเฮ้ยเจ้าเลิกแซงทำเป็นสับสนได้แล้วเมื่อครั้งที่ล้อมปราบบรรพบุรุษปีศาจในตอนนั้นพวกเจ้าผู้พิทักษ์ขอบเขตมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเซียนแท้หลายคนเข้าร่วมในการต่อสู้ดีเทียนเรื่องราวจากเมื่อไรท่านพิคุณการตามล่าพวกเขาในตอนนี้มันไร้ความหมายดูสิ้นเชิงไร้ความหมายงั้นหรือมาแล้วฤดูร้อนไม่อาจพูดถึงน้ำแข็งได้เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์สำหรับตระกูลปีศาจแล้วเป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นหากข้าต้องการที่จะได้มันมาภายใน100 ปีนี้ข้าคงได้มันมานานแล้วถ้าเช่นนั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมข้าถึงต้องได้มันมาเดี๋ยวนี้ทำไมเจ้าบอกว่าบรรพบุรุษปีในตอนนั้น
ไร้เทียมทาไปทั่วโลกแล้วทำไมท่านถึงยำต้องทุ่มเทกำลังของเท่าทั้งหมดเพื่อสร้างเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นไปได้หรือไม่เพื่อเพิ่มพลังต่อสู้บรรพบุรุษสปีเป็นคนแบบไหนกันเขาจะเป็นคนแบบนั้นได้อย่างไรที่คนอย่างเจ้ากับข้าจะคาดเดาได้ด้วยเหตุนี้บรรพบุรุษสปีจึงกล่าวว่าพวกเจ้าผู้พิทักษ์ขอบเขตเป็นแค่สุนัขเฝ้าบ้านกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่ไม่กล้าแม้แต่จะคิดบางทีบรรพบุรุษสปีอาจไม่ใช่คนของโลกนี้ท่านดูได้อย่างไรเพราะข้าค้นหาเกือบจะทุกสิ่งเกี่ยวกับบรรพบุรุษสปีแต่ก็ไม่เคยค้นพบเลยว่าท่านกลายเป็นผู้ทรงพลังถึงทีมนี้ได้อย่างไรเรากับว่าท่านปรากฏตัวขึ้นมาจากความว่างเปล่าในขณะที่ท่านปรากฏตัวท่านก็ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้แล้วดังนั้นเจ้าต้องการที่จะเป็นคนเช่นเดียวกับบรรพบุรุษสปีหรือข้าไม่สามารถเป็นคนเช่นนั้นได้เพราะโลกนี้มีขีดจำกัดข้ามาถึงขีดจำกัดของโลกมีแล้วสิ่งที่จำกัดข้าในตอนนี้ไม่ใช่ตัวข้าเองแต่เป็นสวรรค์นี้ต่างหาก The film was translated and เจ้าจำเป็นต้อง narrated by M Media. ค้นหาบ้านเกิดของบรรพบุรุษสปีหรือ ท่านเจ้าหอคอย อันที่จริงมีบางสิ่งที่ข้าสงสัยเป็นพิเศษมาโดยตลอด มันคืออะไร บรรพบุรุษมารสร้างท่านขึ้นมา จุดประสงค์ของเขาคืออะไร ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดถึงเรื่องนี้แล้ว จุดประสงค์ของบรรพบุรุษมารในการสร้างท่าน ควรจะเป็นเพื่อการต่อสู้ แต่ทำไมเมื่อข้าต่อสู้ในแต่ละครั้ง ท่านดูเหมือนจะสามารถมอบให้ข้าได้เพียง ความสามารถในการรักษาตัวเองเท่านั้น เจ้าเด็กน้อย เจ้ากำลังตั้งคำถามทิ้งความสามารถของข้าที่เกี่ยวกับเจ้าหรือ ไม่ ท่านเจ้าหอคอย ข้าไม่ได้สงสัยในตัวท่าน ข้าแค่รู้สึกว่าข้ายังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากท่านอย่างเต็มที่ ถูกต้องแล้ว ข้าเรียกท่านเสมอว่า ท่านเจ้าหอคอย ชื่อเต็มของท่านคืออะไร ชื่ออย่างเป็นทางการของข้าหรือเจดีย์ทะลุโลก หอคอยทำลายโลกหรือ ไม่ควรจะเรียกว่า หอคอยวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หรือ เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่คนนอกเรียกข้าในขณะที่บรรพบุรุษสปีสร้างข้าขึ้นมาและนำข้าออกมาเขาก็มอบชื่อให้ข้าที่เรียกว่าเจดีย์ทะลุโลก เช่นนั้นแล้วเหตุใดบรรพบุรุษมารจึงเรียกท่านเช่นนั้น เจดีย์ถล่มโลกหรือตามชื่อที่บ่งบอกตราบใดที่เจ้าสามารถมอบพลังวิญญาณให้ข้าได้เพียงพอที่จะหลั่งไหลเข้าสู่ร่างของข้าก็สามารถช่วยให้เจ้าก้าวข้ามและทะยานขึ้นไปและพาเจ้าถล่มไปยังอีกโลกหนึ่งได้อย่างอิสระท่องไป ทำไมท่านไม่บอกข้าเร็วกว่านี้ เจ้าทำข้าหรือเปล่าความสามารถของท่านทำเช่นนั้นได้จริงหรือ ใช่ผู้ที่บ่มเพาะพลังจนถึงขอบเขตเช่นข้าย่อมสามารถรับรู้ได้แล้วว่าโลกนี้ไม่แข็งแกร่งพอดังนั้นภายในโลกนี้ไม่ว่าจะบ่มเพาะพลังมากเพียงใดก็ไม่สามารถถล่มทานขอบเขตเสียนแทบไปได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับการที่ต้องการจะฆ่ายินตูมันเกี่ยวอะไรกันเพราะว่ายินตูทุกเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ให้ตื่นขึ้นข้าไม่เชื่อบรรพบุรุษสปีสร้างเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เพียงเพื่อให้มีเพิ่มอีกหนึ่งวัตถุศักดิ์ที่ไม่จำเป็นท่านสร้างเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะต้องเป็นเพื่อให้สามารถกลับไปยังบ้านเกิดของท่านได้น่าเสียดายที่เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภาพปีศาจมานานนับพันปีไม่เคยถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างไรก็ตามมันกลับถูกปลุกให้ตื่นโดยอินโทถ้าเช่นนั้นเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้จะต้องสามารถช่วยข้าไปยังโลกของบรรพบุรุษสปีได้แน่นอนเจ้าเป็นคนบ้าโดยแท้การเดินอยู่บนปลายทางเจ้าเห็นได้อยังชัดเจนว่ามีหนทางอยู่ข้างหน้าแต่เพราะข้อจำกัดเจ้าที่ไม่สามารถยกเท้าขึ้นได้ความรู้สึกนี้สามารถทำให้คนเป็นบ้าได้จริงๆบรรพบุรุษสปีทำไมท่านถึงโยนเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ The film Come on, was it looked me. translated and narrated by M เป็นไปได้หรือ Media. ไม่ว่าท่านต้องการมอบให้โลกนี้ผู้คนที่ปรารถนาจะเข้าหน้าโอเค ท่านกล่าวว่าเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถูกเรียกว่าเจดีย์ทำลายโลก ถูกต้อง หน้าที่ของมันคือ
การเปิดโลก ใช่ และยิ่งไปกว่านั้น โลกนั้น มีความเป็นไปได้สูงมาก คือบ้านเกิดของบรรพบุรุษสปีด ข้าสงสัยว่าสิ่งที่ตี้เทียนต้องการอย่างแท้จริง คือการเข้าไปในดินแดนบ้านเกิดของบรรพบุรุษสปีด ทำไมท่านถึงกล่าวเช่นนั้น เจ้าสำนักรุ่นที่ 14 ของสำนักเซียนของข้าเต๋าซานเฟิงเคยกล่าวไว้ว่า เขารู้สึกว่าโลกนี้กักขังเขาไว้ ข้อจำกัดนั้นอยู่ที่ ไม่ใช่ที่ตนเอง แต่อยู่ที่ฟ้าดิน นี่เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยจริง ตี้เทียนก็เป็นเช่นนี้ด้วยหรือ ด้วยพรสวรรค์ของตี้เทียน เขาควรจะบรรลุถึงขีดจำกัดของขอบเขตเซียนแท้ ๆ สิ่งที่จำกัดเขาอย่างแท้จริง คือโลกที่เขาอาศัยอยู่เพื่อดำรงอยู่ ช่างน่าขันอย่างแท้จริง เวลามาถึงแล้วเดบิลาสซังทุกเรื่องราวถึงเวลาสสางเรื่องราวกับตี้เทียนแล้ว และนำเรื่องนี้มาสู่จุดจบ The film was translated and narrated by M Media. ข้าสงสัยว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ สถานที่แห่งนี้จะยังคงอยู่หรือไม่ เจ้าคือผู้ถูกเลือกจากสวรรค์ตัวเอกของยุคนี้ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า ข้าจะไม่แพ้ เป็นเรื่องดีที่เจ้ามีความมั่นใจ พวกเราผู้พิทักษ์ขอบเขตทำได้เพียงมาส่งเจ้าถึงตรงนี้ ตี้เทียนยังมาไม่ถึง ตี้เทียน ถึงเวลาที่จะนำเรื่องนี้มาสู่จุดจบแล้ว การต่อสู้ของเราจะจบลงในพริบตา ไม่สามารถทนรับการโจมตีได้แม้แต่ครั้งเดียว หยินตู้ หยินตู้ เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง หยินตู้ อินโดที่เจ้าสามารถทนรับการโจมตีจากข้าได้ในกระบวนท่าเพราะเพียงพอให้เจ้าภาคภูมิใจแล้ว ข้าจะไม่เพียงแต่จะทนรับ ทุกวิชาของเจ้าในวันนี้ ข้าจะเอาชนะเจ้าด้วย พลังปราณของตี้เทียนน่าอัศจรรย์เกินไป เหนือกว่าหยินตู้มากนัก พลังปราณที่สะสมมานานนับร้อยปีนั้น ไม่สามารถประมาทได้ The film was translated and narrated by M Media. หยินตู้ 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 หยินตู้
เด็กคนนี้บาดเจ็บสาหัสมาก ถ้าเขาไม่ได้รับการถ่ายปอดเขาจะตายอย่างรวดเร็ว ท่านเป็นใคร ข้าเป็นใครหรือ นั่นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือเขาจำข้าได้ ท่านปรมาเจดีย์ท่านออกมาได้อย่างไร ตอนนี้เจ้าก็อยู่ในขอบเขตสินทาแล้ว แน่นอนว่าข้าออกมาได้ หยุดเสแสร้งเสียทีไอ้หนู เจ้า เจ้าคนโกงเท่า เจ้าหลอกข้ามาหลายครั้งแล้ว เจ้าปาริเขาว่าคุณโกงแกหรือ เมื่อครูพวกเจ้าสองคนกินเหล้าใช่ไหม เขาเส้นทำเป็น เขาจงใจที่จะเอาเปรียบพวกเจ้าสองคน ดี หยินตู้ เจ้าคนโกงเท่าคอยดูข้าจะจัดการเจ้า เจ้ากล้าหนีหรือ ท่านกำลังจะไปที่ใด ข้าผิดไปแล้ว